องมีนอีกแล้วค่ะแล้วก็แก๊งแมวเหมียวด้วยนะคะค่ะวันนี้แก๊งแมวเหมียวมาทำอะไรเอ่ยวันนี้มาทำนมเย็นค่ะนมเย็นดับร้อนเนาะเพราะว่าบ้านเราอากาศเป็นยังไงคะร้อนเราทำกินเองได้ที่บ้านเนาะมีส่วนผสมอะไรมั่งบอกเพื่อนๆเร็วเฮลูบอยก็จะเป็นนมข้นแล้วก็คาร์เนชั่นนมนะคะอันนี้เราก็เตรียมใส่เฮลูบอยแล้วอันนี้เราใส่เฮลูบอยไว้เตรียมไว้ในแก้วแล้วนะคะแล้วก็น้ำร้อนเนาะแล้วก็น้ำแข็งเริ่มละลายแล้วน้ำแข็งเริ่มละลายแล้วงั้นเรารีบมาทำกันดีกว่าก่อนแรกนะคะก่อนแรกเอาเฮลูบอยใส่กับน้ำร้อนเอาน้ำร้อนเทใส่ค่ะน้ำร้อนเทดีๆนะคะระวังด้วยเทประมาณไหนล่ะพอแล้วแล้วคนค่ะคนนะคะเสร็จแล้วใส่นมข้นหวานลงไปชอบหวานก็ใส่หวานนะคะทำไมไม่ดูดจะดูดทำไมล่ะคะ ดูดทำไมล่ะคะใส่ลงไปอีกดิเดี๋ยวมันไม่หวานใส่ลงไปอีกเทคนได้แล้วคนค่ะคนให้มันเข้ากันคนเร็วเริ่มเปลี่ยนสีแล้วจะเป็นสีชมพูแล้วเริ่มน่ากินขึ้นมาทันทีนมข้นใช่แล้วก็ใส่คาร์เนชั่นลงไปนะคะพอแล้วคนว้าวเป็นไงมั่งอร่อยไหมชิมดิใช้ได้ยังเยี่ยมเสร็จแล้วเทใส่น้ำแข็งเลยค่ะทำดีๆเดี๋ยวแก้วหกน้องครีมเดี๋ยวเทจับด้วยนะคะว้าวพอแล้วอย่าให้ล้นลูกพอแล้วโอ้ไหนเอานี่ อย่าเพิ่งดูดสิเอาคาร์เนชั่นลอยข้างบนอีกทีนึงโรยพอแล้วทำแบบร้านค้าไหนขอดูหน่อยว้าวน่ากินมากเลยดูสิทำง่ายๆแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆทำกันที่บ้านได้นะคะลองชิมซิอร่อยไหมน้องครีมชิมซิอร่อยไหมลูกชิมหน่อยไหนชิมซิอร่อยมากเลยเหรอว้าวใจเย็นโอเคแล้วน้องครีมมีอะไรจะให้เพื่อนๆดูอีกจากการทำขนมอีกเหรอเอายังไงทำยังไงใครอยากดูโดนัทตอนนั้นนะคะให้กดเข้าไปในแก๊งแมวทำโดนัทกับแก๊งแมวเหมียวนะคะเดี๋ยวจะเห็นเองอันนี้น้องครีมจะทำอะไรเอ่ยก็เอาน้ำแดงใส่เบ้าแล้วก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นได้เป็นขนมเย็นๆอีกเทค่ะเทอันไหนก่อนดีอันนี้แล้วกันนะได้ตักใส่เทอย่าให้หกแบ่งคนละชิ้นอันนี้3 ชิ้นของครีมก็10เอาคนละ2 3ต้องมี2 อันสวยไหมโอเคพออย่าล้นพอกินแต่นี้คนหนึ่งไม่มีนะอย่ามาให้ที่คิวหนึ่งนี่อันชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายโอเคถ้าทำเสร็จแล้วเอาไปแช่เย็นใช่ไหมคะทำเสร็จแล้วไปแช่ห้องฟิตแล้วมันก็จะแข็งใช่ไหมคะก็จะเป็นไอติมเฮลูบอยที่มีรูปน้องหมีมีรูปดอกไม้น่ารักดอกไม้มากเลยโอเควันนี้จบเพียงแค่นี้บอกลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายเห็นไหมคะทำง่ายนิดเดียวเองกับนมเย็นแล้วก็น้ำแข็งแช่เย็นนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆอยู่ที่บ้านไม่มีอะไรทำกันเนาะก็มานั่งทำนมเย็นรับประทานกัน
อร่อยไหมคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกันค่ะ บ๊ายบาย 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 อร่อยไหมน่ะ อร่อย